ช้างน้อยเคนส์ไงฉันชื่อเคนช้างน้อยเคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีผลไม้เรามีผลไม้มากมายหลายชนิดเลยนี่คือแผงขายผลไม้แผงขายผลไม้มีแอปเปิ้ลส้มสตรอเบอรี่สับปะรดและแตงโมมีแต่ผลไม้น่าอร่อยทั้งนั้นเลยเธอรู้ไหมว่าผลไม้พวกนี้มาจากไหนมันมาจากไร่ผลไม้ยังไงล่ะเรามานั่งรถไฟไปยังไร่ผลไม้เพื่อไปเก็บผลไม้กันเถอะเย้ขึ้นรถไฟผลไม้ไปเลยรถไฟปูนปูนจึกจักจึกจักรถไฟผลไม้กำลังเคลื่อนออกจากสถานีผลไม้แล้วจึกจักจึกจักเรากำลังไปที่ไร่สับปะรดเพื่อไปเก็บสับปะรดจึกจักจึกจักตอนนี้รถไฟมาจอดที่ไร่สับปะรดแล้วสับปะรดเต็มไปหมดเลยสีเหลืองและน้ำตาลพร้อมทั้งสีเขียวด้านบนมาลงมือเก็บกันวางไว้ในลังแล้วขนขึ้นรถไปเลยจึกจักจึกจักกลับไปยังสถานีผลไม้จึกจักจึกจักมีสับปะรดเต็มไปหมดเลยนำสับปะรดไปวางไว้บนแผงผลไม้กันไหนตรวจสอบรายการสิเราเก็บสับปะรดมาแล้วชึกชักชึกชักรถไฟผลไม้เคลื่อนตัวออกจากสถานีผลไม้ชึกชักชึกชักรถไฟผลไม้กำลังมุ่งหน้าไปยังไร่แอปเปิ้ลเพื่อเก็บแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเยอะมากเลยสีแดงและชุ่มฉ่ำอร่อยมากๆเลยล่ะมาขนแอปเปิ้ลขึ้นรถไฟกันเลยชึกชักชึกชักรถไฟผลไม้มุ่งหน้ากลับไปยังสถานีผลไม้นำแอปเปิ้ลไปวางบนแผงกันไหนตรวจสอบรายการสิเราเก็บแอปเปิ้ลเสร็จแล้วชึกชักชึกชักรถไฟผลไม้ออกจากสถานีผลไม้ชึกชักชึกชักรถไฟว่างแล้วรถไฟกำลังมุ่งหน้าไปยังไร่แตงโมเพื่อไปเก็บแตงโมมีแตงโมเต็มไปหมดเลยลูกใหญ่สีเขียวแถมหนักมากเลยล่ะฉันชอบกินแตงโมมากเลยแล้วฉันก็ชอบน้ำแตงโมด้วยขนแตงโมขึ้นรถไฟกันเลยชึกชักชึกชักรถไฟผลไม้เคลื่อนที่ชึกชักชึกชักกลับไปยังสถานีผลไม้ชึกชักชึกชักรถไฟเราเต็มไปด้วยแตงโมเอาแตงโมไปวางบนแผงผลไม้กันเลยไหนตรวจสอบรายการสิเราเก็บแตงโมได้แล้วชึกชักชึกชักรถไฟผลไม้กำลังเคลื่อนที่ออกจากสถานีผลไม้รถไฟกำลังมุ่งหน้าไปยังไร่ส้มเพื่อไปเก็บส้มต้นไม้สีเขียวเต็มไปด้วยส้มส้มลูกกลมหวานอมเปรี้ยวชุ่มฉ่ำรถไฟผลไม้กำลังเคลื่อนที่ชึกชักชึกชักกลับไปยังสถานีผลไม้รถไฟเต็มไปด้วยส้มเอาส้มไปวางบนแผงผลไม้กันเลยไหนตรวจสอบรายการสิเราเก็บส้มแล้วต้องเก็บผลไม้อะไรอีกสตรอเบอรี่ใช่แล้วสตรอเบอรี่นี่เป็นผลไม้โปรดของฉันเลยล่ะชึกชักชึกชักฉันเห็นสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลยอยู่ตามแปลงที่พื้นลงมือเก็บกันเลยแล้วขนขึ้นรถไฟชึกชักชึกชักรถไฟกำลังเคลื่อนที่ไปยังสถานีผลไม้ชึกชักชึกชักนำสตรอเบอรี่ไปวางไว้บนแผงผลไม้กันไหนดูรายการสิเราเก็บสตรอเบอรี่แล้วฉันคือช้างน้อยเคนฉันอยู่ที่สถานีผลไม้ฉันนั่งรถไฟผลไม้ไปเก็บผลไม้มากมายฉันชอบกินผลไม้มากเลยล่ะแล้วเธอล่ะชอบไหมไงฉันชื่อเคนช้างน้อยเคนและฉันชอบผลไม้มากเลยฉันจะไปเก็บผลไม้สักหน่อยพวกเธออยากไปช่วยฉันไหมเย้ไปกันเลยเดี๋ยวนะนี่คือผลไม้อะไรเอ่ยแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะฉันสงสัยจังว่าผลไม้อะไรเข้ากับตรงนั้นใช่กล้วยหรือเปล่านะไม่ล่ะกล้วยไม่เข้าหรอกแล้วแตงโมล่ะไม่ล่ะใหญ่ไปแง่อาจจะเป็นแอปเปิ้ลนะใช่แล้วพอดีเลยเก่งมากขอบคุณที่ช่วยนะ
เอาแอปเปิลทั้งหมดใส่ในถังเลย ฉันชอบแอปเปิลมากเลยล่ะ นี่คือผลไม้อะไรเอ่ย ผลไม้อะไรถึงจะพอดี ผลไม้อะไรถึงจะเข้าไปในต้นไม้นั้นได้ ใช่ส้มไหมนะ ไม่ล่ะ มันกลมไป ดูไม่ใช่เลย พวกเธอคิดว่ายังไงล่ะ จะใช่แตงโมหรือเปล่านะ ไม่ล่ะ แตงโมใหญ่ไป มันดูเป็นทรงยาว จะใช่องุ่นไหมนะ ไม่ล่ะนั่นไม่ใช่รูปทรงที่ถูกต้อง ต้องเป็นกล้วยแน่เลย ไหนดูสิใช่แล้วพอดีเป๊ะเลย มันคือกล้วย1 หวีนั่นเอง ฉันชอบกินกล้วย ต่อไปคืออะไรเอ่ย อันนี้ดูใหญ่อยู่นะ แล้วก็โตจากพื้นดินด้วย จะเป็นอะไรนะจะใช่แอปเปิลไหม ไม่ใช่ อย่าลืมว่าแอปเปิลโตบนต้นนะ จะใช่กล้วยหรือเปล่า ไม่ใช่ กล้วยก็โตบนต้นเหมือนกัน ใช่แตงโมหรือเปล่าเอ่ย เป็นไปได้นะ ใช่แล้ว มันคือแตงโมนั่นเอง มาเก็บแตงโมใส่ถังกันเลย เย้ ว้าวคราวนี้อะไรล่ะเนี่ย มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สงสัยจังว่ามันคือผลไม้อะไร ไหนมาลองดูสิ มันดูเหมือนแอปเปิ้ลไม่สิ เราทายแอปเปิ้ลไปแล้ว แต่มันดูคุ้นๆนะ อาจจะเป็นส้ม ฉันว่ามันคือส้มนะ ใช่แล้ว มันมีทรงกลมเหมือนส้มเป๊ะเลย พวกเราทำสำเร็จแล้ว เก่งมากเด็กๆ มาเก็บใส่ถังกันเลยฮู้ฮู้ฮู้ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะกินผลไม้พวกนี้แล้ว ผลไม้แสนอร่อย บนกิ่งไม้นี้คือผลไม้อะไรเอ่ย ไหนมาดูสิใช่แตงโมหรือเปล่านะ ไม่ใช่ อย่าลืมสิว่าแตงโมโตที่พื้นดิน อาจจะเป็นส้มนะ ไม่ล่ะ ใหญ่ไป แถมเมื่อกี้เราก็เห็นส้มแล้ว บางทีอาจจะเป็นองุ่นนะ พวงองุ่น ใช่แล้ว พวงองุ่นงามๆเยี่ยมเลย เก่งมาก ใส่เข้าไปเลย ของอร่อยทั้งนั้น ฉันจะได้กินสลัดผลไม้จนอิ่มแปร่เลยล่ะ ทั้งหมดนี้คือผลไม้ที่เราเจอ เรามีแอปเปิ้ล กล้วย พวงองุ่น ส้มและแตงโม สลัดผลไม้รอฉันอยู่ ต้องอร่อยมากแน่ๆ งั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไงเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของฉัน วันนี้เราจะมาเล่นเกมสุดเจ๋งที่มีชื่อว่าเกมทายชื่อผลไม้ พร้อมไหม เย้ เอาล่ะ นี่คือผลไม้อะไรเอ่ยมันมีรูปร่างค่อนข้างกลม มีใบและมีก้าน ก้านเล็ก ใช่ราสเบอร์รี่หรือเปล่านะ ไม่สิกูสเบอร์รี่เหรอ ไม่ใช่ หมดเวลา มันคือแอปเปิ้ล เย้ วู้ฮู้ แล้วอันนี้ล่ะ มันใช่กล้วยหรือเปล่านะ ไม่ใช่ แอปเปิ้ลเหรอ ไม่สิ เราทายอันนั้นไปแล้วสตรอเบอรี่ อ้าว หมดเวลาซะแล้ว พวกเธอทายถูกหรือเปล่าเอ่ย มันคือพวงองุ่นนั่นเอง เก่งมากโห ฉันละอยากกินองุ่นจริงๆองุ่นรสชาติแสนอร่อย แล้วอันนี้ล่ะ มันค่อนข้างกลม มีก้าน มีใบ ใช่แอปเปิ้ลหรือเปล่านะ ไม่สิ เราทายอันนั้นไปแล้ว มันคืออะไรนะ หมดเวลา ใช่แล้ว มันคือส้ม เย้ โอ้โห
โห อันนี้ดูน่าสนใจ ผลไม้ทรงวงรี แถมมีหนามด้านข้างด้วย ใช่มะละกอหรือเปล่านะ อ๋อ ราสเบอร์รี่ใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าว หมดเวลาซะแล้ว แล้วตกลงมันคืออะไรล่ะ มันคือสับปะรด เย้ ฉันชอบกินสับปะรด มันมีรสชาติหวานฉ่ำ อันนี้ดูคุ้นๆนะ ฉันว่ามันมี2 ลูก เธอว่าไหม เอาล่ะ ผลไม้อะไรเอ่ย เป็นทรงยาวและมีมากกว่า1 ลูก หมดเวลา ใช่แล้วกล้วยออกลูกเป็นหวี เย้ อันนี้มีรูปร่างไม่เหมือนเพื่อนเลย มันยาวกว่าแอปเปิ้ลหรือส้ม มันคืออะไรนะอ๋อดูสิ หมดเวลา พวกเธอทายถูกหรือเปล่าเอ่ย มันคือลูกแพรนั่นเอง เก่งมาก เย้ โห อันนี้น่าสนใจจริงๆ มันมีหนามเต็มไปหมด และมีใบปกคลุมอยู่ด้านบนด้วย แถมยังมีรูปร่างน่าสนใจอีกต่างหาก พวกเธอว่ามันคืออะไรเอ่ย หมดเวลา ใช่แล้ว มันคือสตรอเบอรี่ ของโปรดฉันเลยล่ะ ฉันชอบกินสตรอเบอรี่ที่สุดเลย อันนี้มีรูปทรงสามเหลี่ยม มีก้นทรงโค้งมน มันคืออะไรนะ มันคือผลไม้สักอย่างที่ตัดเป็นชิ้นๆหรือเปล่านะ หมดเวลา เธอทายถูกหรือเปล่า ใช่แล้ว มันคือแตงโมนั่นเอง กินแตงโมสักชิ้นแล้วจะชื่นใจ โอ้โห ดูอันนี้สิ มาเป็นคู่ มี2 ลูกอยู่บนกิ่งเดียว แถมยังมีใบไม้ด้วย เป็นลูกเล็กๆ กลมๆ มันคืออะไรนะ หมดเวลา ใช่ ถูกต้อง มันคือเชอร์รี่นั่นเองเสียงออดบอกเวลาโรงเรียนเลิก วันนี้พวกเธอตั้งใจเรียนรู้ชื่อผลไม้ทั้งหมด ทำได้ดีมากเด็กๆ เย้ บ๊ายบาย ไงทุกคน ฉันชื่อเคนช้างน้อยเคนฉันเพิ่งกลับมาจากตลาด ฉันไปซื้อผลไม้และผักมา สนุกสนานมากเลยล่ะ แต่ฉันมีปัญหาเล็กๆอย่างเดียว ผักกับผลไม้ของฉันปนกันไปหมดเลยนะสิ ฉันต้องแยกประเภทมันและต้องการความช่วยเหลือจากเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม เย้ ขอบคุณนะ มาเริ่มกันเลยอันนี้มีรูปร่างกลมและมีสีแดง แอปเปิลนั่นเอง แอปเปิลจัดว่าเป็นผลไม้แน่ๆแครอท แครอทเป็นผัก เอาล่ะ มาต่อกันเลยส้มเป็นผลไม้ ใช่แล้วล่ะ เก่งมาก นี่คือมะเขือม่วงเป็นผัก เยี่ยมมาก นั่นคือบรอกโคลีเป็นผักเหมือนกัน ถูกต้องเด็กๆ เยี่ยมมาก ขอบคุณนะสตรอเบอรี่ผลไม้นี้เป็นของโปรดของฉันเลยล่ะ ใช่แล้ว ขอบคุณนะเด็กๆ ผักโขม คิดว่ายังไงเอ่ย ใช่แล้ว ผักโขมเป็นผักใบเขียว ดอกกะหล่ำเป็นผักเช่นกัน เอาล่ะ โอ้โห พวงองุ่น เป็นผลไม้แน่ๆ กล้วยก็เป็นผลไม้เหมือนกัน ซุกินี่หรือคอร์เจตจัดอยู่ในประเภทผัก แตงโมจัดอยู่ในประเภทผลไม้ เย้ โอ้โห เธอแยกประเภทผักและผลไม้ทั้งหมดเสร็จแล้ว ในตะกร้าผลไม้ฉันมีแอปเปิ้ลกล้วยแตงโมสตรอเบอรี่องุ่นและส้มส่วนในตะกร้าผักฉันมีบรอกโคลี
แครอทดอกกะหล่ำผักโขมมะเขือม่วงซุกินี่เย้ฉันพร้อมทำสลัดผลไม้แสนอร่อยพร้อมเตรียมสลัดผักสดเพื่อสุขภาพแล้วขอตัวไปทำอาหารก่อนนะบ๊ายบายวู้ฮู้วันนี้สบายดีไหมฉันชื่อเคนช้างน้อยเคนดูสิฉันขับรถแทรกเตอร์แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเก็บผลไม้จากฟาร์มโอ้โหดูเหล่าผีเสื้อสวยงามพวกนี้สินี่คือรายการผลไม้ที่ต้องเก็บอะไรก่อนสับปะรดไหนมองหาสับปะรดสิอ๋อนั่นไงมันงอกขึ้นอยู่ตรงนั้นมีกี่ลูกน่ะไหนลองนับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8มีสับปะรด8ลูกเยี่ยมเลยฉันชอบกินสับปะรดมาติ๊กออกเลยสนุกนะเนี่ยไปต่อกันที่ผลไม้ต่อไปเราต้องเก็บอะไรเอ่ยอ้อแอปเปิ้ลเรามาปลูกต้นแอปเปิ้ลน้อยๆไว้ตรงนี้ให้น้ำและให้มันโดนแดดไม่นานมันก็จะผลิตลูกแอปเปิ้ลสีแดงช่ำๆฉันเอารถเข็นมาเก็บแล้วเราควรเก็บกี่ลูกดีล่ะ1 2 3 4 5 6เอ๊ะนับใหม่สิ1 2 3 4 5 6มีแอปเปิ้ล6ลูกเย้เยี่ยมไปเลยลงไปในรถเข็นเลยเขาว่ากินแอปเปิ้ลวันละลูกจะสุขภาพดีห่างไกลจากหมอนะติ๊กออกเลยต่อไปต้องเก็บอะไรเอ่ยแตงโมลูกใหญ่หวานฉ่ำน่ากินจังเลยมานับกัน1 2 3 4มีแตงโม4ลูกเย้ต้องแข็งแรงถึงจะยกได้นะเนี่ยหนักมากเลยดูนี่ฉันแข็งแรงไหมล่ะติ๊กออกได้แล้วเหมือนกันจำได้ไหมว่าต่อไปเราต้องเก็บผลไม้อะไรใช่แล้วต่อไปคือส้มต้นส้มอยู่นี่เองไหนนับสิ1 2 3 4 5ส้ม5ลูกไหนนับอีกทีสิ1 2 3 4 5เย้ส้ม5ลูกนับเก่งมากเลยขนลงรถเข็นฉันเลยว้าวทีนี้ก็ทำสลัดผลไม้แสนอร่อยได้แล้วติ๊กออกไปเลยทำได้ดีมากเธอทั้งเก็บผลไม้และนับผลไม้ได้ยอดเยี่ยมจริงๆผลไม้ชนิดสุดท้ายคืออะไรเอ่ยสตรอเบอรี่โอ้โหผลไม้โปรดฉันเลยล่ะไหนนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สตรอเบอรี่10ลูกเย้ใส่ลงไปในรถเข็นเลยมีแต่ผลไม้น่าอร่อยทั้งนั้นเลยติ๊กออกเยี่ยมมากเราเก็บผลไม้ได้ครบแล้วมีทั้งแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ส้มแตงโมน่ากินทั้งนั้นไว้คราวหน้ามาเก็บผลไม้ด้วยกันอีกนะบ๊ายบายสวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนสบายดีไหมวันนี้เราจะมาเล่นเกมสนุกๆกันฉันมีหนังสือเล่นเกมเล่มเบ้อเริ่มรอพวกเธออยู่มันมีแต่เกมสนุกๆทั้งนั้นเลยอยากเล่นไหมเอ่ยเอาล่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมจับคู่รูปร่างอาหารเย้เกมนี้น่าสนใจมากเลยพร้อมหรือยังล่ะมาเริ่มกันเลย
ดูสิ เรามีรูปร่าง3รูปร่าง นี่คือขนมปัง1แผ่น มันเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมหรือเปล่านะ มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เก่งมาก ตอนนี้มาจับคู่รูปทรงของแตงโมกันดีกว่า มันใช่สามเหลี่ยมหรือเปล่านะ ไม่ใช่ มันเป็นทรงกลม ถูกต้อง เก่งจังเลย แล้วชีสก้อนนี้ล่ะ นั่นคือรูปทรงสามเหลี่ยม เก่งมาก เธอจับคู่รูปทรงครบทั้ง3อย่างแล้ว แล้วบิสกิตชิ้นนี้ล่ะ มันเป็นทรงกลมหรือเปล่านะ ไม่ใช่ มันเป็นทรงสามเหลี่ยมเหรอ ไม่ใช่เนาะ มันต้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแน่เลย ใช่แล้วทำได้ดีมาก แล้วโดนัทล่ะ ใช่แล้วโดนัททรงกลม แล้วดูสามเหลี่ยมนี่สิ นาโช พอดีเป๊ะเลย เก่งมากอ้อมีอาหารเพิ่มอีก แล้วส้มชิ้นนี้ล่ะ มันคือรูปทรงกลม เก่งมาก แล้วพิซซ่าชิ้นนี้ล่ะ มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหรอ ไม่ใช่นะ มันเป็นทรงสามเหลี่ยม เก่งมากทำได้ดีมากๆเลยอ๋อแล้วบราวนี่แสนอร่อยชิ้นนี้ล่ะ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส พวกเธอตอบถูกหมดเลย เก่งจริงๆนะเนี่ย แล้ววัฟเฟิลชิ้นนี้ล่ะ มันใช่ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเปล่านะ ใช่แล้วตอบถูกตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย แล้วอันนี้ล่ะ เป็นทรงกลมหรือเปล่า ไม่ใช่ มันเป็นทรงสามเหลี่ยม จับคู่ได้เก่งจริงๆ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เรามีคุกกี้ช็อกโกแลตชิพซึ่งแน่นอนว่าเป็นทรงกลม เก่งมาก พวกเธอจับคู่ได้ถูกต้องหมดเลย วันนี้เราเรียนรู้การจับคู่รูปร่างอาหารไปหลายประเภทเลยนะแซนด์วิชแสนอร่อยชิ้นนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมซะแล้ว บ๊ายบายเคนส์ตามหากล้วย สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาหากล้วยกันเถอะภารกิจของวันนี้ ขอบคุณนะ ตามหากล้วย เคนจะออกไปตามหากล้วย เคนเจอลีโอเพื่อนของเขาแล้ว สวัสดี สวัสดีลีโอ กล้วยเหรอ ไม่ใช่ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เคนกินแอปเปิ้ล เย้ ไปก่อนนะ บาย เคนต์ เคนไปเจอมูมู สวัสดีมูมู สวัสดี นี่กล้วยเหรอ มันคือส้ม ส้มบายบาย บ๊ายบาย เคนจะออกไปตามหาต้นกล้วย นั่นคือกล้วยใช่ไหม เคนเจอกับเจม สวัสดีเคน สวัสดีเจม กล้วยใช่ไหม กล้วย ว้าว ในที่สุดเจ้าช้างเคนก็เจอกล้วย เย้ อร่อย บ๊ายบายเคน แอปเปิ้ล ส้ม กล้วย ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์